เธอรู้ใช่ไหมว่าชีวิตฉันมันพังไปหมดแล้วเพราะเธอหมอหมอไม่ต้องเสียใจไปนะคะแอนนาก็แค่พิสูจน์ให้หมอเห็นเองว่าไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนั้นแค่นี้พวกเขายังทนไม่ได้เลยคนเดียวที่ทนหมอได้คือแอนนาแอนดาเป็นคนเดียวที่รักหมอนะคะรักเหรอถ้าเธอรักนะเธอจะทำลายคนที่เธอรักแบบนี้เหรอแม้กระทั่งลูกถึงตอนนี้เธอยังไม่ถามสักคำเลยว่าลูกอยู่ไหนเป็นยังไงบ้างเธอมันรักแต่ตัวเองเว้ยแอนนาเธอเข้าใจไหมเธอมันรักใครไม่เป็นหรอกเธอมันหมกมุ่นอยู่กับการเป็นเมียที่มีทะเบียนสมรสไม่เข้าใจฉันไม่เข้าใจชีวิตของเธอมันจมปักอยู่ไอ้ปมด้อยอะไรของเธอแล้วมันลาบชีวิตทำลายชีวิตฉันไว้กับเธอทำอะไรบ้างมีแต่ตอกย้ำทวงบุญคุณบอกว่าฉันไม่มีปัญญาหาเลี้ยงครอบครัวหรอกจนฉันไม่เห็นค่าของตัวเองแล้วนะแต่เธอรู้ไหมแววตาแววตาทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นลูกผู้ชายแล้วฉันกำลังจะได้ทุกอย่างอย่างที่ฉันฝันเธอทำมันปากทุกอย่างอะใครว่าที่ต้องอดทนกูเนี่ยต้องอดทนกับเธอไม่เคยเข้าใจว่าฉันไม่ได้รักเธอแล้วเข้าใจฉันไหมฉันไม่ได้รักเธอแล้วเธอฟังดีๆนะฉันเกลียดเธอแอนนาฉันเกลียดเธอหมอคะไม่จริงหรอกค่ะตอนนี้หมอก็แค่ตกใจเดี๋ยวหมอก็คิดได้แล้วหมอจะรู้เองว่าแอนนารักหมอแล้วหมอก็จะกลับมารักแอนนาเหมือนเดิมหมอคะแอนนาเป็นเมียที่ถูกต้องแอนนามีทะเบียนสมรสทะเบียนสมรสเราจดทะเบียนกันแล้วนะคะหมอใช่เธอกอดมันไว้เลยนะไอ้กระดาษบ้าๆทะเบียนสมรสนั่นเธอกอดมันไว้เลยบ้าหมอคะหมอจะไปไหนคะยุ่งปล่อยหมอหมอหมอกลับบ้านกับแอนนาเถอะแล้วค่ะหมอกลับบ้านแล้วนะหมอหมอแต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไปI'm not afraid to die.